เอาเข้ากล้องหรอกกลัวจะเข้ากล้องอย่างนี้นะน้ำตกตาดเยิงรู้แล้วป๋าคงไม่ไปอ่ะเขาใส่เสื้อกันในฝนเลยอ่ะเปียก